นายศักดิ์ชัยวรรณสารผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระแก้วเขต2ภูมิใจเสนอนาฏยลีลาประกอบสื่อผสมชุดสระแก้วสุวรรณภูมิแห่งบุรพาสยามผู้บริหารสถานศึกษาครูและนักเรียนสนับสนุนการแสดงเมื่อครั้งอดีตยุคที่ขอมเรืองอำนาจบรรพชนผู้กล้าต้องสละแม้เลือดเนื้อชีวิตเพื่อปกป้องปัทภีผืนนี้ไว้ให้ดำรงคงอยู่ชั่วลูกหลานจวบจนถึงปัจจุบันบรรพชนผู้กล้าทั้งหมดทั้งมวลนั้นล้วนเป็นแบบอย่างที่ควรค่าแก่การเคารพบูชายิ่ง
ผ่นดินผืนนี้มีชื่อว่าสระแก้วหาใช่เพียงชนพื้นเมืองเผ่าไทยเท่านั้นที่เข้ามาอาศัยอยู่ชนดั้งเดิมบางกลุ่มเหล่ามีพื้นเพมาจากคนหลายชนชาติจึงมีพื้นฐานความเชื่อที่แตกต่างหลากหลายทั้งเทพเจ้าพูดผีปีศาจพระอาทิตย์พระจันทร์และดินน้ำลมไฟประกอบกัน